เมื่อวานหลวงพ่อสอนพวกเราหัดดูใจเรา มันมีน้ำหนักขึ้นมาปรุงดีก็หนักนะปรุงชั่วก็หนักห้ามมันไม่ได้หรอกเพราะความปรุงแต่งทั้งหลายนะมันก็เป็นนำความทุกข์มาทั้งนั้นแล้วอยู่ๆจะไม่ให้ปรุงแต่งมันก็เป็นไปไม่ได้จิตมันเคยชินที่จะปรุงแต่งมันไม่เข้าใจอริยสัจตราบใดที่ไม่เข้าใจอริยสัจจิตก็ยังปรุงแต่งไม่เลิกอริยสัจก็เรื่องของทุกข์นะเรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธเรื่องมรรคเวลาเรียนรู้นะเราเรียนรู้จากสิ่งที่เรามีทุกข์อยู่นะสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ก็คือกายกับใจของเรานี่เองเราเรียนจนเห็นความจริงนะร่างกายนี้ไม่ใช่ของดีของวิเศษร่างกายนี้มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยไม่ใช่มีทุกข์กับสุขหรอกพอเห็นอย่างนี้มันก็จะละสมุทัยได้รู้ทุกข์เมื่อไหร่ก็ละสมุทัยเมื่อนั้นสมุทัยก็คือความอยากอย่างพอเราดูลงไปเราเห็นนะกายนี้คือตัวทุกข์ล้วนๆมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยใจมันเห็นแจ้งตรงนี้นะใจมันก็จะหมดความอยากที่จะให้ร่างกายเป็นสุขหมดความอยากที่จะไม่ให้ร่างกายมีความทุกข์ต้องอยากให้มันดีอยากให้มันสุขอะไรนะก็เป็นกามตัณหามันเกิดอยากแล้วมันพอใจในอารมณ์อันนี้มันก็อยากให้อยู่นานๆอันนั้นเรียกว่าภาวะตัณหามันเห็นทุกข์ขึ้นมาเกิดใจไม่ชอบนะอยากให้หมดไปสิ้นไปเรียกว่าวิภาวะตัณหางั้นตัณหาจริงๆเกิดจากการที่เราไม่รู้ทุกข์ถ้าเรารู้ทุกข์ของกายเราก็จะสิ้นตัณหาในส่วนของกายแล้วถ้าเราฝึกเรียนรู้ความจริงของจิตใจเราก็จะเห็นว่าจิตใจนี้เป็นตัวทุกข์ล้วนๆมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยตัวนี้ดูยากอย่างจะดูร่างกายว่ามีแต่ทุกข์ล้วนๆนี่ก็ยากแล้วนะเพราะเราเห็นว่ากายเราเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์นี่ดูจิตเนี่ยจะให้เห็นว่ามันทุกข์ล้วนๆยิ่งยากเข้าไปอีกเพราะมันละเอียดเราเห็นได้แค่ว่าจิตใจเราเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์พอเห็นว่ามันมีทางเลือกนะสุขก็มีทุกข์ก็มีใจมันก็อยากได้ความสุขดิ้นรนหาความสุขสังขารคือภพมันก็เกิดขึ้นเพราะใจมันมีความอยากขึ้นมาใจมันก็เกิดความดิ้นรนขึ้นมาตัวความดิ้นรนของใจนะของจิตนะเรียกว่าภพเราค่อยภาวนาทุกวันนะค่อยดูไปร่างกายนี้เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างจริงหรือเปล่าหรือเป็นทุกข์ล้วนๆแต่ทุกข์น้อยบ้างทุกข์มากบ้างจิตใจเนี้ยเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างจริงหรือเปล่าหรือว่าจิตใจนี้มีแต่ทุกข์เพียงแต่ทุกข์มากบ้างทุกข์น้อยบ้างถ้าเราเห็นจนถึงขนาดว่ากายนี้ใจนี้นะมีแต่ทุกข์ล้วนๆ
มากบ้างน้อยบ้างก็ทุกข์ทั้งนั้นเห็นอย่างนี้ถึงจะละสมุทัยได้ถึงจะละตัณหาได้แต่ถ้าเห็นว่ากายนี้มีทางเลือกสองทางสุขก็ได้ทุกข์ก็ได้จิตนี้มีทางเลือกสองทางสุขก็ได้ทุกข์ก็ได้มันก็จะอยากได้สิ่งที่ดีอยากได้สุขอยากให้ความทุกข์ไม่มีความอยากมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตัวอวิชชาความไม่รู้ความจริงความไม่รู้ทุกข์นั่นแหละเป็นรากเป็นเหง้าให้เกิดตัณหาเกิดความอยากพอใจมันเกิดความอยากนะมันจะเกิดความยึดถือแล้วก็เกิดความดิ้นรนมันจะยึดถืออารมณ์ดีอารมณ์ร้ายสุขทุกข์อะไรพวกนี้จะยึดถือพอมันเข้าไปยึดถือนะมันจะไปหยิบฉวยเอาอายตนะขึ้นมานะตรงนี้ดูยากแล้วแต่ถ้าเราภาวนาเรื่อยๆนะบางทีเราเห็นได้นะถึงเป็นปุถุชนก็เห็นได้เคยมีโยมคนหนึ่งเล่าให้หลวงพ่อฟังอย่างเขาเห็นว่าจิตเขาบางทีก็ปล่อยวางจิตบางทีก็หยิบฉวยจิตขึ้นมาอีกยึดถือขึ้นมาอีกไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมยังไปหยิบขึ้นมาอีกเพราะมันไม่แจ้งอริยสัจนั่นแหละมันไม่รู้ว่าจิตนี้คือตัวทุกข์ล้วนๆยังเห็นจิตนี้สุขบ้างทุกข์บ้างมันก็ยังชอบใจจิตที่มีความสุขนะเกลียดจิตที่มีความทุกข์ก็ดิ้นรนนะดิ้นรนขณะที่ดิ้นรนนะก็ประคองรักษาจิตเอาไว้ยึดถือเอาจิตขึ้นมาพอมีจิตขึ้นมานะความเกิดก็เกิดขึ้นแล้วการยึดถือตาหูจมูกลิ้นกายใจมีขึ้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาตรงที่จิตเราเข้าไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายโดยเฉพาะการหยิบฉวยใจขึ้นมานะเรียกว่าชาติมีชาติขึ้นมาแล้วไปหยิบฉวยขึ้นมาปุ๊บความทุกข์มันเกิดขึ้นทันทีเลยทำไมความทุกข์เกิดขึ้นกับจิตเราได้ทันทีก็เพราะสิ่งที่เราไปหยิบฉวยนั้นที่จริงมันคือตัวทุกข์รูปธรรมทั้งหลายเป็นตัวทุกข์นะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเป็นส่วนของรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายก็คือตัวทุกข์คือตัวใจของเรานะนี่พอเราไม่เห็นความจริงนะเราก็ไปหยิบฉวยเอาตัวทุกข์ขึ้นมาว่าเป็นตัวเราจิตมันก็เลยทุกข์ขึ้นมาความทุกข์ก็เกิดขึ้นนี่กระบวนการที่จิตใจมันทำงานมันก็เริ่มมาตั้งแต่เราไม่เห็นความจริงว่ากายนี้ใจนี้คือทุกข์ล้วนๆไม่ใช่ทุกข์บ้างสุขบ้างมันเป็นทุกข์ล้วนๆเพียงแต่ทุกข์มากบ้างทุกข์น้อยบ้างถ้าเราสามารถเห็นความจริงตรงนี้ได้นะมันจะละตัณหาละอุปาทานตัณหาเป็นความอยากอุปาทานเป็นความยึดพอเราอยากได้อะไรเราก็ยึดอันนั้นไว้พอมีอุปาทานก็มีภพคือความดิ้นรนของจิตพอเกิดความดิ้นรนของจิตนั้นจะเกิดชาติคือการที่จิตมันเข้าไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจโดยเฉพาะการหยิบฉวยเอาใจขึ้นมาตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่จะวางได้กายนี้เป็นตัวที่มันจะวางได้ก่อนเพราะมันเห็นง่ายว่ากายนี้มีแต่ทุกข์ไม่มีของดีหรอกแต่การจะเห็นว่าจิตนี้มีแต่ทุกข์ล้วนๆไม่มีของดีหรอกยากกว่ากันนะแต่ไม่ว่าจะภาวนายังไงนะสุดท้ายมันก็ต้องลงมาที่จิตนี่เองมาตัดกันที่จิตนี่เองตราบใดที่ยังปล่อยวางจิตไม่ได้การเวียนว่ายตายเกิดก็ยังมีเพราะว่าอาวิชชายังอยู่มันแค่เห็นว่ากายนี่ไม่ดีไม่ยึดกายแต่มันไปยึดจิตอยู่นี่การที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังนะว่าการ
ปฏิบัติใช่ไหมมันมีความยึดกายมีความยึดจิตมันวางกายได้ก่อนวางจิตได้ทีหลังอันนั้นเป็นกระบวนการปล่อยวางของมันแต่เวลาที่ลงมือปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ทุกคนต้องเริ่มจากกายก่อนนะสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมเปรียบเหมือนประตูเมืองสี่ทิศเราเข้าทิศไหนได้เราก็เข้าเมืองได้คือถึงฝั่งถึงพระนิพพานได้อยู่ที่จริตนิสัยของเราถ้าจริตนิสัยเราชอบดูกายเห็นกายมันทำงานได้ก็เริ่มไปด้วยกายก่อนบางคนดูกายจิตใจไม่ชอบไม่อยากดูชอบดูเวทนาก็เริ่มจากเวทนาก่อนบางคนชอบดูจิตที่เป็นกุศลจิตที่เป็นอกุศลเกิดดับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไม่หยุดนะถนัดดูจิตก็ดูจิตเอานะหรือจะดูรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นดูกุศลอกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นไหนนะนั่นเป็นขั้นละเอียดหรือเห็นกระบวนการทำงานนะกระบวนการปรุงแต่งความทุกข์อะไรนะอันนั้นอยู่ในส่วนของธรรมานุปัสสนายากนะยากเบื้องต้นก็ดูกายดูเวทนาดูจิตไปก่อนของง่ายๆแล้วสุดท้ายทุกคนจะลงไปที่ธรรมานุปัสสนาทุกคนนะเพราะถ้าไม่แจ้งอริยสัจเนี่ยเป็นธรรมานุปัสสนาตัวสุดท้ายเลยสูงสุดเรียกว่าสัจจบัพในสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาเนี่ยอยู่สูงสุดในธรรมานุปัสสนาเนี่ยมีการรู้รูปนามหลากหลายนะทั้งอกุศลคือนิวรณ์ทั้งหลายนะทั้งกุศลคือเรื่องของโพชฌงค์นะเรียนเรื่องขันธ์เรื่องธาตุอายตนะอะไรพวกนี้มากมายแต่ลงท้ายลงด้วยอริยสัจลงด้วยปฏิจจสมุปบาทไม่ว่าเราเริ่มต้นด้วยกายสุดท้ายก็จบลงที่การเห็นอริยสัจจะเริ่มด้วยเวทนาสุดท้ายก็จบลงที่อริยสัจจะเริ่มจากจิตสุดท้ายก็ลงที่อริยสัจทำไมหลวงพ่อพูดเรื่องจิตเยอะก็เรื่องกายเขาพูดกันไปเยอะแล้วครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกไว้นะว่าคนรุ่นต่อไปเนี้ยรุ่นต่อไปเนี่ยหมายถึงต่อจากเมื่อ30-40 ปีก่อนนะท่านบอกว่าจะเป็นพวกเจ้าความคิดเจ้าความเห็นจริตนิสัยเจ้าความคิดเจ้าความเห็นเนี่ยไปดูกายก็ไม่มีความสงบพอที่จะดูมันจะไปคิดเรื่องกายซะมากดูเวทนาจิตใจก็ทำไม่ไหวไม่สงบพอไม่มีกำลังพอเพราะไม่มีสมาธิเห็นทุกข์เข้าเดี๋ยวก็ทนไม่ได้นั้นพวกช่างคิดนะจิตใจวอกแวกอย่างพวกเราเนี่ยในยุคนี้บางทีครูบาอาจารย์ท่านเรียกพวกคนเมืองคนเมืองไม่ได้ทำมาหากินด้วยการออกแรงใช่ไหมส่วนใหญ่ก็อาศัยการคิดเอาเป็นตัวหลักคิดทำมาหากินอย่างโน้นอย่างนี้ว่างๆจากการคิดทำมาหากินนั้นก็คิดเรื่องอื่นๆต่อไปอีกนะคิดเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองระหว่างประเทศนะเรื่องการทหารการสงครามอะไรสารพัดจะคิดนะนั้นเรื่องสมาธิเนี่ยจะให้มันแข็งแรงเหมือนรุ่นครูบาอาจารย์มันยากของเรามันเต็มไปด้วยเรื่องที่ต้องคิดมากมายงั้นครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าต่อไปเนี่ยการดูจิตจะรุ่งเรืองในเมืองเพราะการดูจิตนะมันเหมาะกับพวกทิฏฐิจริตอันนี้ในตำรามีนะการดูจิตนะมันเหมาะกับพวกทิฏฐิจริตพวกเจ้าความคิดพวกเจ้าความเห็นนะมันเป็นคนละเรื่องกับการทำสมาธินะ
การทำสมาธิอยู่ในเรื่องกรรมฐาน40ข้อถนัดอันไหนก็เอาอันนั้นทำไปแล้วจิตสงบขึ้นมาส่วนการเจริญปัญญาเนี่ยจะดูกายก่อนดูเวทนาก่อนหรือดูจิตก่อนแล้วแต่จริตนิสัยพวกช่างคิดดูจิตไปเลยแล้วสมาธิระดับอัปปนาสมาธิจะเกิดขึ้นทีหลังพวกดูกายเวทนาเนี่ยสมควรทำสมาธิให้ได้อัปปนาสมาธิก่อนแล้วมาดูกายเวทนามันจะดูได้ดีดูได้ง่ายถ้าใจไม่มีสมาธิระดับอัปปนาเนี่ยไปดูกายเนี่ยไม่ได้เรื่องอะไรอย่างถ้าจิตเรามีสมาธิระดับอัปปนานะเราดูลงที่กายเนี่ยดูผมนะผมสลายเลยนะดูขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกดูลงไปนะมีแต่สลายตัวให้เราดูนะแสดงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาให้ดูต่อหน้าต่อตาได้ด้วยกำลังของสมาธิระดับฌานนี่ถ้าเราไม่มีกำลังระดับนั้นใจเราวอกแวกทั้งวันคิดโน้นคิดนี่หาความสงบยาวๆไม่ได้เราก็ดูจิตเอาวิธีดูจิตไม่ได้เรื่องยากลึกลับอะไรนักหนาหรอกนะจิตเป็นไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นมีกฎอยู่3ข้อของการดูจิตข้อที่1ให้ความรู้สึกเกิดขึ้นก่อนนะแล้วค่อยรู้โลภขึ้นมาแล้วรู้ว่าโลภโกรธขึ้นมาแล้วรู้ว่าโกรธหลงขึ้นมาแล้วรู้ว่าหลงฟุ้งซ่านหรือหดหู่เกิดขึ้นก็รู้ว่าฟุ้งซ่านรู้ว่าหดหู่ให้ความรู้สึกนานาชนิดนี้เกิดขึ้นมาก่อนแล้วมีสติระลึกไม่มีใครสามารถโกรธด้วยมีสติด้วยเป็นไปไม่ได้เพราะสติเกิดกับจิตที่เป็นกุศลเท่านั้นเวลาที่จิตมันโลภมันโกรธมันหลงจิตเป็นอกุศลนะไม่มีใครมีสติได้จริงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดูจิตเนี่ยเราดูตามหลังไปแต่ดูตามหลังแบบกระชั้นชิดเรียกปัจจุบันสันตติสันตติคือความสืบเนื่องกับปัจจุบันปัจจุบันสันตติโกรธปุ๊บรู้ว่าโกรธโลภปุ๊บรู้ว่าโลภเพราะฉะนั้นหลักการดูจิตข้อแรกก็คือไม่ต้องไปแสวงหาว่าตอนนี้จิตเราเป็นยังไงจิตมันโลภหรือมันโกรธหรือมันหลงไม่ต้องแสวงหานะแสวงหาเมื่อไหร่จิตหลงเมื่อนั้นจิตฟุ้งซ่านเมื่อนั้นแหละแล้วก็ไม่สามารถจะเห็นจิตใจได้เลยเพราะขณะที่จิตฟุ้งซ่านนั่นแหละจิตเป็นอกุศลนะมีอุทธัจจะไม่มีสติที่จะรู้จิตใจตัวเองได้เพราะฉะนั้นเวลาดูจิตเนี่ยก่อนจะดูอย่าอยากดูอย่าพยายามจะดูอย่าเที่ยวแสวงหาว่าตอนนี้จิตใจเราเป็นยังไงให้ความรู้สึกเกิดแล้วค่อยรู้เอากฎข้อที่2ก็คือระหว่างที่รู้ดูแบบคนวงนอกดูแบบคนไม่มีส่วนได้เสียไม่ใช่ดูแบบถลำลงไปดูเกือบ100 ละ 100ของผู้ปฏิบัตินะพวกดูกายก็ถลำลงไปที่กายพวกดูจิตก็ถลำลงไปที่จิตอย่างดูกายแล้วถลำลงไปที่กายเช่นเรารู้ลมหายใจเนี่ยจิตก็ไหลไปอยู่ที่ลมดูท้องพองยุบจิตไหลไปอยู่ที่ท้องเดินจงกรมยกเท้าย่างเท้าจิตไหลไปอยู่ที่เท้าเนี่ยมันไหลไปถ้ามาดูจิตนะอย่างเราเห็นโทสะเกิดเนี่ยพอเราไปดูว่าจิตมันไหลไปรวมเข้ากับโทสะมันไม่ตั้งมั่นไม่แยกตัวออกมาตัวที่จะช่วยให้จิตมันแยกตัวออกมาเป็นคนรู้คนดูไม่จมลงไปในสิ่งที่มันรู้ก็คือตัวสมาธินั่นแหละเมื่อเรานอกจากฝึกสติให้รู้ทันสภาวะได้เร็วๆแล้วเราก็ต้องฝึกสมาธิด้วยนะวิธีฝึกสมาธิสำหรับคนซึ่งมาเข้าฌานไม่ได้แบบคนรุ่นเราเนี้ยน้อยคนนะ
1,000 คนจะเข้าฌานได้คนหนึ่งยังยากเลยเราก็ฝึกสมาธิชนิดที่เรียกว่าคณิกะสมาธิเราก็ใช้สตินะรู้ทันจิตใจของตัวเองไปเช่นจิตเราไหลลงไปอยู่ที่ลมหายใจเรารู้จิตไหลไปอยู่ที่ท้องเรารู้จิตไหลไปอยู่ที่เท้าเรารู้จิตไหลไปคิดเรารู้ตรงที่เรารู้ทันว่าจิตมันหลงไปไหลไปนั่นแหละความหลงความไหลนั้นมันจะขาดสะบั้นลงไปเพราะจิตที่หลงไปนั้นเป็นจิตที่มีอุทธัจจะเป็นอุทธัจจะงั้นสติรู้ทันว่าตอนนี้จิตมันไหลไปมันฟุ้งออกไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะพอรู้ทันปุ๊บเดี๋ยวการฟุ้งซ่านนั้นจะดับจิตจะมีสมาธิตั้งมั่นโดยอัตโนมัติขึ้นชั่วคราวชั่วขณะเดี๋ยวก็หลงอีกหลงอีกรู้อีกหลงอีกรู้อีกหลวงพ่อถึงบอกว่าพวกเราทุกวันนี้จะต้องฝึกในรูปแบบต้องทำกรรมฐานอันใดอันหนึ่งนะแล้วรู้ทันจิตตนเอง ต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตัวเองเช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไม่ใช่เอาความสงบหายใจเข้าพุทหายใจออกโทจิตไหลไปอยู่ที่ลมถลำลงไปจ้องลมรู้ทันนะจิตไหลไปคิดรู้ทันตรงที่เรารู้ทันเนี้ยจิตจะตั้งมั่นขึ้นชั่วขณะเดี๋ยวไหลอีกไหลอีกรู้อีกไหลอีกรู้อีกสุดท้ายมันจะเกิดสภาวะที่หลงกับรู้เนี่ยเกิดสลับกันอย่างรวดเร็วหลงปุ๊บรู้ปั๊บหลงปุ๊บรู้ปั๊บไปเรื่อยๆนะพอตัวรู้มันเกิดถี่ขึ้นมาเนี่ยจิตมันจะเริ่มมีกำลังขึ้นมามันจะเหมือนเรารู้สึกตัวได้ต่อเนื่องแต่ถ้าเราหัดมาตามวิธีที่หลวงพ่อบอกเนี่ยเราจะรู้เลยว่าจิตเกิดดับเป็นขณะนะส่วนที่เรารู้สึกเหมือนกับต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นภาพลวงตาเท่านั้นนะกระทั่งอัปปนาสมาธินั้นเข้าฌานนะจิตก็เกิดเป็นขณะนะแต่ส่วนใหญ่เขาไม่เห็นหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้ชำนาญในการดูจิตก็คิดว่าจิตเป็นหนึ่งดวงเดียวว่านิ่งอยู่งั้นแต่เราภาวนานะทำกรรมฐานต้องทำในรูปแบบสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตัวเองท่องพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเงี้ยจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันตรงที่รู้ทันเนี่ยจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาพอจิตมันตั้งมั่นขึ้นมาแล้วคราวนี้จิตมันถอนตัวออกมาจากปรากฏการณ์ทั้งหลายขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ดูที่หลวงพ่อใช้คำว่าจิตผู้รู้จิตผู้รู้นั่นแหละจิตผู้รู้ถ้าพูดแบบปริยัตินะคือมหากุศลจิตญาณสัมปยุตอสังขาริกังนี่พูดเผื่อพวกปริยัติฟัง นี่ถ้าเรามีจิตเป็นผู้รู้แล้วเนี่ยเวลาอารมณ์ต่างๆเกิดสภาวะต่างๆเกิดขึ้นอย่างเราดูจิตนะข้อที่หนึ่งอย่าแสวงหาให้ความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วค่อยรู้เอาในข้อที่หนึ่งกฎข้อที่หนึ่งกฎข้อที่สองก็คือระหว่างที่รู้เราไม่จมลงไปเราจิตมันถอนตัวออกมาเป็นคนดูอยู่ห่างๆมันไม่จมลงไปในปรากฏการณ์ทั้งหลายในความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายเนี่ยจิตมันถอนตัวขึ้นมาได้นะนี่เป็นกฎข้อที่สองนะข้อที่หนึ่งอย่าอยากรู้เราเที่ยวแสวงหาว่าตอนนี้จิตเป็นยังไงให้ความรู้สึกเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยรู้ว่ามันรู้สึกอะไรกฎข้อที่สองระหว่างรู้อย่าถลำลงไปรู้จิตต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่จิตผู้รู้ก็ต้องอาศัยการฝึกอย่างที่ว่าทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตที่มันหลงไปไหลไปนะกฎข้อที่สามของการดูจิตก็คืออย่าเข้าไปแทรกแซงสภาวะนะความสุขเกิดไม่ต้องไปหลงยินดีมันถ้าหลงยินดีให้รู้ทันนะความทุกข์เกิดไม่ต้องไปยินร้ายถ้ายินร้ายเกิดให้รู้ทันจิตจะเป็นกลางนะตั้งมั่นเนี่ยมันมาในขั้นที่สามเนี่ยขั้นที่สองต้องตั้งมั่นแล้วขั้นที่สามเนี่ยรู้ซื่อๆนะคือขั้นของความเป็นกลางเพราะฉะนั้นเวลาสภาวะใดๆเกิดขึ้นแล้วจิตยินดีให้รู้ทันจิตยินร้ายให้รู้ทัน
จิตก็จะเป็นกลางต่อสภาวะทั้งหลายทั้งปวงจิตที่เป็นกลางต่อสภาวะทั้งหลายทั้งปวงก็คือจิตที่ปราศจากอคตินะปราศจากอคติต่อสภาวะทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้ชอบอันนี้ไม่ได้เกลียดอันนี้นะไม่ได้กลัวนะบางทีเห็นจิตใจทำงานกลัวนะว่าจิตเกิดดับตัวเราหายไปไหนหรือดูกายนะร่างกายหายไปนะกลัวอะไรเงี้ยเนี่ยจิตมีอคติแล้วด้วยความกลัวด้วยความหลงด้วยความโลภโกรธหลงด้วยความกลัวเนี่ยอคติทั้งหลายถ้ามันเกิดขึ้นให้รู้ทันนะย่อๆลงมาก็คือเรื่องของความยินดียินร้ายนั่นเองเพราะงั้นเวลาที่เรารู้สภาวะทั้งหลายนะจิตยินดีให้รู้ทันจิตยินร้ายให้รู้ทันเพราะฉะนั้นหลวงพ่อถึงสรุปนะการปฏิบัติเอาไว้ในประโยคสั้นๆให้เรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงนะด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงก็คือมีอะไรเกิดขึ้นในกายรู้สึกมีอะไรเกิดขึ้นในใจรู้สึกนะอย่างในร่างกายเนี้ยกำลังเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเนี่ยเมื่อกี้มันโกรธตอนนี้รู้ว่าโกรธนะโกรธแล้วโลภแล้วหลงแล้วฟุ้งซ่านแล้วหดหู่แล้วเนี่ยจะไม่เหมือนการรู้กายนะรู้กายเนี่ยกายขณะนี้เคลื่อนไหวกายขณะนี้หยุดนิ่งอะไรเงี้ยกายขณะนี้หายใจออกกายขณะนี้หายใจเข้านะเนี่ยคือความจริงของกายเราสามารถเห็นกายได้ในปัจจุบันขณะนะกำลังเกิดขึ้นอะไรกำลังเกิดขึ้นในกายเราดูได้แต่การเห็นความจริงของจิตเนี่ยต้องให้ความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นซะก่อนนะเราถึงจะเห็นได้เช่นโกรธแล้วถึงรู้ว่าเมื่อกี้นี้โกรธโลภแล้วเมื่อกี้นี้โลภนะแต่ถ้าเมื่อวานโกรธวันนี้รู้ว่าเมื่อวานโกรธอันนี้ใช้ไม่ได้นะไม่ใช่ปัจจุบันสันตติไม่ต่อเนื่องกับปัจจุบันเพราะฉะนั้นการดูกายกับดูจิตต่างกันนิดเดียวนะดูกายเป็นปัจจุบันขณะคือเดี๋ยวนี้กำลังนะมีคำว่ากำลังยิ้มนะกำลังหน้านิ้วคิ้วขมวดกำลังหายใจออกกำลังหายใจเข้าเนี่ยรู้สึกอย่างนี้นะรู้ไปเรื่อยๆส่วนจิตเนี่ยดูตามหลังมันไปกระชั้นชิดนะเราก็จะเห็นความจริงของมันนะเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันก็ดับนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไปนะเนี่ยเราเห็นซ้ำๆอย่างเงี้ยนะส่วนกฎข้อที่สองเวลาเห็นแล้วเนี่ยอย่าถลำลงไปตัวนี้คือจิตตั้งมั่นนะแล้วก็ตัวสุดท้ายถ้าเกิดเห็นสภาวะแล้วจิตยินดียินร้ายให้รู้ทันนะตัวนี้จะเป็นกลางเพราะฉะนั้นหลวงพ่อสรุปออกมานะทั้งหมดเนี่ยก็คือให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงนะนี่คือข้อหนึ่งด้วยจิตที่ตั้งมั่นนี่คือข้อสองและเป็นกลางนี่คือข้อสามนะกฎข้อสามนี้การดูกายนะก็มีกฎ3ข้อเหมือนกันแต่ว่าต่างกับข้อที่1เนี่ยจะต่างกับการดูจิตนิดเดียวคือกายเนี้ยดูเดี๋ยวนี้กำลังนะกำลังเคลื่อนไหวนะกำลังยิ้มกำลังหน้าบึ้งอะไรเงี้ยนะกำลังหัวเราะอะไรเงี้ยดูของที่กำลังเป็นกำลังหายใจออกกำลังหายใจเข้ากำลังยืนเดินนั่งนอนอะไรเนี่ยส่วนดูจิตนะต่างกันนิดหนึ่งก็คือให้ความรู้สึกเกิดแล้วค่อยรู้นะค่อยรู้ไปงั้นกฎข้อนี้เอามารวมกันได้หมดนะลงมาเป็นคำว่าให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางในการรู้กายรู้อีกแบบหนึ่งรู้ใจรู้อีกอย่างหนึ่งถ้าเข้าใจแล้วไม่ใช่เรื่องยากนี่ถ้าพวกเราจะภาวนาด้วยการดูจิตเพราะพวกเราเป็นพวกฟุ้งซ่านเข้าฌานไม่ได้สักทีดูจิตมันเปลี่ยนแปลงไปจิตเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็ไม่โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ไม่โกรธเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็ไม่หลงเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเดี๋ยวก็หดหู่ดูไปอย่างนี้เรื่อยๆนะสุดท้ายปัญญามันก็เกิดนะแล้วสมาธิมันก็เกิดเราดูสภาวะซ้ำๆนะมันมีสมาธิทีละขณะทีละขณะทีละขณะนะต่อไปเนี่ยมันจะกำลังมันจะเข้มแข็งขึ้น
จิตมันจะอัพตัวเองขึ้นมาอยู่ในระดับอุปจารสมาธิได้นะแล้วเราก็ดูอย่างนี้เราเข้าฌานไม่เป็นหรอกแล้วจิตไม่เคยเข้าฌานเลยเราเห็นสภาวะธรรมนะเกิดดับในจิตในใจเราซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีดูซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างนั้นแหละนะไม่ท้อถอยตามกฎ3ข้อนั้นนะดูให้ถูกหลักถึงจุดหนึ่งนะเมื่อศีลสมาธิปัญญาของเราสมบูรณ์แล้วเนี่ยจิตจะรวมเข้าอัปปนาสมาธิโดยอัตโนมัติคนที่ไม่เคยเข้าฌานถึงจุดนั้นจิตจะเข้าฌานอัตโนมัตินะไม่ได้เจตนาจิตมันรวมปึ๊บลงไปเลยนะบางทีลึกถึงขั้นอรูปฌานนะโลกธาตุดับเลยไม่มีอะไรเหลือเลยเหลือแต่จิตนะแล้วจิตก็เดินในกระบวนการที่จะเกิดอริยมรรคต่อไปทั้งหมดนั้นรวมแล้ว7ขณะนะในขณะที่เกิดอริยมรรคมันเป็น7ขณะนะเป็นธรรมชาติอย่างนี้ไม่มีใคร มากำหนดว่าต้อง7ขณะหรอกแต่ว่ามันเป็นธรรมดาที่จะเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเราค่อยๆฝึกตัวเองนะถ้าเราดูจิตได้ดูไปเลยครูบาอาจารย์หลายองค์นะท่านพูดตรงกันเลยว่าการดูจิตเป็นการปฏิบัติที่รัดสั้นที่สุดนะเพราะอะไรปฏิจจสมุปบาทหรืออริยสัจอะไรเนี่ยมันแสดงตัวนะในขั้นแตกหักเนี่ยมันแสดงตัวอยู่ที่จิตที่เดียวเลยนะถ้าเราเข้ามาไม่ถึงจิตนะเราจะไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทหรืออริยสัจนะเพราะปฏิจจสมุปบาทมันแสดงอยู่ที่จิตอวิชชาอยู่ที่ไหนอวิชชาอยู่ที่จิตนะสังขารอยู่ที่ไหนนะสังขารคือความปรุงแต่งนะก็อยู่ที่จิตใช่ไหมวิญญาณก็คือตัวจิตนามรูปก็รู้มันด้วยจิตอายตนะนะตาหูจมูกลิ้นกายเป็นรูปก็จริงแต่ถ้ามีแต่ตาหูจมูกลิ้นกายไม่มีจิตมีตาอย่างคนตายแล้วเนี่ยมีตาไหมตาก็ยังอยู่ใช่ไหมแต่มองอะไรไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นต้องอาศัยจิตนั่นแหละอายตนะถึงทำงานได้นะเวทนาก็เกิดขึ้นที่จิตนะตัณหาความอยากก็เกิดขึ้นที่จิตอุปาทานความยึดถือก็เกิดขึ้นที่จิตนะภพคือความดิ้นรนปรุงแต่งก็เกิดขึ้นที่จิตนะชาติคือการที่จิตเข้าไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจไหมตัวทำงานก็คือตัวจิตนะทุกตัวเนี้ยทุกนี่ก็อยู่ที่จิตนะเพราะฉะนั้นถ้าเราภาวนานะตัดเข้ามาที่จิตได้เนี่ยมันก็สั้นหน่อยแต่ถ้าบางคนดูจิตไม่ได้จริงๆก็ดูกายไปไม่เห็นจะเสียหายเลยครูบาอาจารย์รุ่นก่อนท่านก็ดูกายกันนะแต่พวกเราดูกายเนี่ยเราไม่ได้ทำฌานก่อนนะการดูกายของเราเนี่ยเราจะได้สมถะนะจะได้สมถะแล้วฌานจะเกิดขึ้นอย่างเราดูร่างกายนะแยกผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกแยกไปทีละส่วนทีละส่วนไอ้กรรมฐาน5เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฟังแล้วเหมือนตลกนะอะไรเรียนอะไรผมขนเล็บฟันหนังนะเวลาพระจะบวชเนี่ยอุปัชฌาย์ต้องสอนนะเรื่องผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยถ้าอุปัชฌาย์ไม่สอนเนี่ยอุปัชฌาย์อาบัตินะเพราะฉะนั้นในเรื่องผมขนเล็บฟันหนังไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะมีประโยชน์มากนะถ้าเราดูจิตไม่ออกนะดูกายเลยดูผมเนี่ยรูปร่างเป็นยังไงมีสียังไงมีกลิ่นยังไงนะไอ้รสนะไม่ต้องหรอกนะไม่ต้องไปชิมมันหรอกนะผมจริงๆหอมหรือเหม็นไอ้ที่หอมนะเพราะแชมพูใช่ไหมเอาเข้าจริง ไม่ได้ต่างกับขนหมาหรอกนะก็เหม็นสาบนั่นแหละลองไม่สระผมสักเดือนหนึ่งสินะเป็นนางงามจักรวาลแต่ไม่สระผมสักเดือนหนึ่งนะไม่มีใครเข้าใกล้หรอกนะเนี่ยร่างกายนะเป็นของสกปรกนะเป็นของไม่สวยไม่งามจริงนะดูไปทีละส่วนนะดูผมมาดูให้แจ้งเลยไม่ใช่ดูปุ๊บผมปุ๊บขนเล็บฟันหนังเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนาทีเดียวทั้งตัวแล้วอย่างนี้ไม่ได้เรื่องหรอกนะถ้าจะดูทางกายดูค่อยๆดูไปผมมันรูปร่างยังไงมีสียังไงมีกลิ่นยังไงนะมันสะอาดหรือมันไม่สะอาดมันเที่ยงหรือมันไม่เที่ยงนะมันอยู่ได้ตลอดกาลไหม
เราสั่งมันได้ไหมอย่างงอกหรือเราไปตัดผมมาไปเซ็ตผมมาสวยดีแล้วอย่ายาวกว่านี้นะให้หยุดนิ่งอยู่แค่เนี้ยเนี่ยทีแรกก็คิดนะแล้วต่อไปมันจะเห็นนะเขาเรียกว่าความคิดความเห็นทีแรกอาศัยการคิดก่อนคิดนำไปแล้วต่อไปจิตมันจะเห็นจริงๆผมนี่ไม่ได้ตัวเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของดีของวิเศษอะไรเนี่ยถ้าดูกายเขาดูกันอย่างนี้นะมาดูขนเล็บฟันหนังก็ดูแบบเดียวกันนะเนื้อเอ็นกระดูกมีรูปร่างอย่างนี้มีสีอย่างนี้นะอันนี้ใช้จินตนาการเพราะเรามองกระดูกตัวเองไม่เห็นมีกระดูกอยู่อันหนึ่งที่เรามองเห็นนะคือกระดูกฟันของตัวเองนะงั้นดูลงไปที่ฟันก็ได้ผมขนเล็บฟันหนังใช่ไหมถ้าเลยหยุดอยู่แค่นี้ตัวฟันเนี่ยมันก็แทนกระดูกทั้งตัวได้ก็ดูลงไปมันมีรูปร่างยังไงมีสียังไงมีกลิ่นยังไงนะเที่ยงหรือไม่เที่ยงทนอยู่ได้ตลอดกาลไหมถ้าทนได้ตลอดกาลคงไม่ผุหรอกนะเป็นตัวเราไม่สั่งได้ไหมนะสั่งให้ฟันสวยๆสั่งไม่ได้นะสั่งให้ฟันไม่ผุเลยสั่งไม่ได้เนี่ยอย่างเนี้ยคิดพิจารณาไปเรื่อยๆนะมีความคิดก่อนแล้วต่อไปความเห็นมันเกิดตรงที่เราคิดนะสิ่งที่เราได้คือสมาธินะอย่าคิดว่าได้ปัญญานะตรงที่เห็นนั่นแหละถึงจะได้ปัญญาเพราะวิปัสสนาคือการเห็นการคิดอยู่ในขั้นของสมถะงั้นเราคิดพิจารณาร่างกายนี่คือสมถะกรรมฐานแต่คิดจนกระทั่งจิตมันฉลาดขึ้นมามันเห็นได้เองนะผมขนเล็บฟันหนังทั้งตัวนี่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเนี่ยมันเห็นเองอ่ะอันนั้นมันเห็นแล้วมันขึ้นวิปัสสนาวิปัสสนาเนี่ยเป็นขั้นเห็นนะส่วนการคิดเอาเนี่ยเป็นขั้นสมถะไม่เห็นยากเลยนะขอให้อดทนนะถ้าดูจิตได้ดูไปเลยนะถ้าดูจิตไม่ได้ดูกายนะพิจารณาเรื่อยๆนะสุดท้ายกายก็หมดนะจิตก็วางกายพอจิตวางกายก็ต้องเข้ามาศึกษาต่อที่จิตนะกระบวนการของปฏิจจสมุปบาทแสดงอยู่ที่จิตไม่ว่าสายไหนสุดท้ายต้องลงที่จิตนั่นแหละจะเริ่มจากกายเริ่มจากเวทนาเริ่มจากสังขารสุดท้ายก็ลงที่จิตนะค่อยฝึกนะค่อยเรียนไปถนัดอันไหนเอาอันนั้นไม่ต้องเอาไปเอาอย่างคนอื่นเขาใครเขาว่าวิธีไหนดีสาธุดีก็ดีสำหรับเธออาจจะไม่ดีสำหรับเราอย่างเงี้ยทางใครทางมันนะกรรมฐานนะถ้ากรรมฐานมีอันเดียวต้องอย่างนี้ถึงจะดีพระพุทธเจ้าไม่สอนเอาไว้เยอะแยะหรอกสิ่งที่ท่านสอนนะดีทั้งหมดนะสติปัฏฐานสี่มันก็4 อันดีทั้งหมดนะวันนี้เทศเท่านี้นะยากไปเปล่าเนี่ยเบอร์ 1ปฏิบัติโดยการดูลมหายใจบริกรรมพุทโธแล้วพิจารณาร่างกายเคลื่อนไหวยังหลงและฟุ้งซ่านเยอะปฏิบัติมานานไม่รู้สึกว่าก้าวหน้าจิตผมตั้งมั่นหรือแยกธาตุแยกขันธ์ได้หรือยังครับแยกได้นะทำให้หลวงพ่อดูซิหายใจเข้าอะไรนะหายใจพุทโธอะไรก็ทำให้ดูซิลืมหลวงพ่อซะแล้วทำตรงนี้เลยเพื่อจะได้ปรับสังเกตไหมตอนที่หายใจเนี่ยจิตใจเรามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมารู้ทันมันเข้าไปเลยหายใจแล้วรู้ทันจิตนะเราจะได้สมาธิที่แข็งแรงขึ้นสังเกตไหมมันเหมือนอยู่ในเรือนะโคลงเคลงเงี้ยรู้เฉยๆไม่ต้องแก้นะรู้ลงไปแล้วพอจิตมันตั้งมั่นจริงๆมันจะเดินปัญญาได้กระฉับกระเฉงขึ้นนะมันจะก้าวหน้าขึ้นงั้นปรับจิตให้ถูกซะนะให้จิตทรงสมาธิที่ถูกต้องและมากพอการเจริญปัญญาเนี่ยจะกระฉับกระเฉงว่องไวนะใช้เวลาไม่เยอะหรอกของโยมนะมันแยกแล้วละขันธ์นะเบอร์ 2ทุกวันปฏิบัติในรูปแบบ
พยายามสร้างความเป็นกลางให้กับใจ ไม่เผลอไม่เพ่ง สามารถเห็นกายกับจิตเป็นไปตามเหตุปัจจัย บังคับมันไม่ได้บ้างแล้ว ระหว่างวันมีสภาวะธรรมเป็นวิหารธรรม เห็นความโกรธ ความเบื่อ ความฟุ้ง แต่ส่วนใหญ่ยังเป็นการรู้ตาม รู้ทันบ้างเป็นครั้งคราว อ่านมามากจึงมีมานะมาก เห็นมานะแต่ยังสลัดมันออกไม่ได้ ขอกันบ้านเพื่อนำไปปฏิบัติต่อครับไม่ต้องสละอะไรหรอกสลัดอะไรไม่ต้องนะเป็นหน้าที่ของปัญญามันจะจัดการเองนะนี่เราภาวนาไปเรื่อยๆไอ้ที่บอกดูไม่ทันเข้าใจยังเพราะเมื่อกี้หลวงพ่อเทศให้ฟังแล้วดูจิตดูใจดูให้ทันไม่ได้นะต้องดูตามหลังแต่ว่าตามหลังแบบติดกันไปนะเมื่อกี้เทศนั่นแหละนะให้เอาไปฟังนะงั้นเวลาเราดูจิตดูใจเนี่ยดูตามหลังนั่นถูกแล้วไปดูก่อนมันเกิดได้ไงตอนที่มันกำลังเกิดนะถ้าเป็นกิเลสนะสติมันก็ย่อมไม่มีมันเป็นธรรมดาต้องตามหลังไปแล้วก็ไม่ต้องพยายามแต่งจิตให้ไม่ยินดียินร้ายยินดีให้รู้ทันยินร้ายให้รู้ทัน จะยินดีหรือจะยินร้ายจิตก็เป็นอนัตตาสั่งไม่ได้นะมันจะยินดีหรือยินร้ายสั่งไม่ได้เลือกไม่ได้ห้ามไม่ได้รู้มันนะยินดีรู้ทันยินร้ายรู้ทันมันจะดับเองมันจะเป็นกลางเองเพราะยินดีนะอวิชชายินร้ายโทมนัสมันก็เนื่องอยู่ด้วยราคะโทสะนั่นแหละเรามีสติรู้ลงไปมันก็เป็นกลางเองแล้วไม่ต้องอยากได้มรรคผลนะอย่ารีบร้อนภาวนาใจเย็นๆดูไปเรื่อยๆได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะถ้าอยากได้แล้วไม่มีทางได้เบอร์สามบริกรรมบทสวดนะโมตัสสะเป็นวิหารธรรมปฏิบัติในรูปแบบโดยสวดมนต์และนั่งสมาธิเวลานั่งสมาธิเห็นสภาวะอะไรชัดก็ดูอันนั้นดูการหายใจดูความแน่นความปวดเมื่อยดูความหลงจะเหมือนมีคำบริกรรมอยู่ด้วยตลอดปัจจุบันมีอาการแน่นเป็นก้อนที่ลำคอเดี๋ยวแน่นมากเดี๋ยวแน่นน้อยมีความรู้สึกเย็นร้อนซ่านจากก้อนแน่นนั้นขอคำแนะนำจากหลวงพ่อด้วยค่ะไปฟังของเมื่อวานนะเรื่องแน่นๆอ่ะหลวงพ่อบอกไว้ละเอียดแล้วของเมื่อวานเนี้ยเขาลง YouTube ไปแล้วมั้งป่านนี้ลงแล้วใช่ไหมนะไปรีรันไปฟังดูที่หลวงพ่อเทศเมื่อวานความแน่นนะแน่นเกิดจากอะไรเกิดจากใจมันเข้าไปยึดถือใจมันดิ้นรนมันก็แน่นขึ้นมาการภาวนานะภาวนาไปเรื่อยๆไหนลองทำให้หลวงพ่อดูซิทำเหมือนที่เราทำจริงๆระวังโมหะแทรกนะอย่าน้อมจิตให้ซึมลงไปความรู้สึกตัวเป็นสิ่งจำเป็นขาดไม่ได้เลยใช้ได้นะดีแล้วล่ะดูไปเรื่อยๆแล้วมันพัฒนาได้เองแหละนะเบอร์สี่ทำรูปแบบตอนเย็นเดินจงกรมวันละ1 ชั่วโมงในระหว่างวันอยู่กับพุทโธส่วนมากจิตจะหนีไปคิดฟุ้งซ่านและสลับกับหลงไปเพ่งบ่อยๆใจไม่เป็นกลางไม่ชอบสภาวะตามรู้ทันการแทรกแซงจิตได้มากขึ้นจิตชอบไหลไม่ตั้งมั่น สติเกิดน้อยที่ตามรู้ตามดูถูกต้องหรือไม่เจ้าคะถูกนะฝึกเรื่อยๆต่อไปสติมันก็เกิดถี่ขึ้นแต่ใจเราต้องมุ่งมั่นนะใจเราต้องเด่นเดียวอย่าวอกแวกกับโลกอยู่กับโลกอยู่ทำมาหากินคิดพิจารณาอะไรต่ออะไรเนี่ยเท่าที่จำเป็นแต่ในใจลึกๆ
ต้องรู้เลยว่ามีชีวิตนี้นะเพื่อจะพ้นทุกข์เพื่อจะปฏิบัติธรรมบางท่านบอกให้คิดถึงนิพพานไปเรื่อยๆจริงๆคือการเตือนตัวเองให้รู้เป้าหมายของชีวิตนี่ถ้าใจเราเด็ดเดี่ยวว่าเราจะมุ่งไปสู่ความพ้นทุกข์นะมันจะไม่ขี้เกียจภาวนามันจะค่อยๆภาวนาไปตรงไหนถูกก็จะค่อยรู้เองตรงไหนผิดก็จะรู้อย่างตรงที่มันโลภขึ้นมามันก็แน่นขึ้นมานะมันอยากดีใช่ไหมก็ทุกข์ขึ้นมาเนี่ยค่อยเรียนไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็เข้าใจด้วยตัวเองใช้ได้อยู่แต่จิตไม่เข้าฐานรู้สึกไหมตอนเนี้ยจิตไปอยู่ข้างนอกลองหายใจซิอย่าดึงจิตนะหายใจเฉยๆหายใจเฉยๆมันเป็นคนคิดเยอะนะคิดเยอะหัดสังเกตนะจิตเดี๋ยวเขาวิ่งไปทางโน้นวิ่งไปทางนี้อะไรเงี้ยคอยรู้ทันมันนะตรงที่เรารู้ทันว่าจิตมันเคลื่อนไปนั่นแหละจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมามันจะเข้าฐานของมันเองอย่างตอนนี้จิตไปคิดทราบไหมรู้สึกไหมเนี่ยจิตมันเข้าฐานมาแล้วเพราะงั้นนะเวลาจิตมันหลงไปคิดนะรู้ไม่ต้องดึงจิตหรอกนะจิตจะเข้าฐานของมันเองวิธีทำให้จิตเข้าฐานเยอะแยะไปใช่ไหมที่เราหายใจสบายๆไปเรื่อยมันก็เข้าได้แต่ถ้าหายใจเราเคลิ้มก็ไม่เข้านะเราใช้วิธีรู้เอาจิตเคลื่อนไปแล้วรู้เคลื่อนแล้วรู้เดี๋ยวมันก็เข้าฐานเองแหละถ้าจิตเราถึงฐานจริงๆแล้วเนี่ยการเจริญปัญญามันจะเดินได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะถ้าจิตอยู่ข้างนอกมันเดินปัญญาไม่ได้จริงมันจะเจือการคิดลงไปไม่ใช่การเห็นถ้าจิตตั้งมั่นอยู่กับฐานจริงๆนะจิตจะเป็นผู้เห็นจิตจะเป็นผู้เห็นถ้าเป็นการเห็นนี่ทำวิปัสสนาได้เบอร์ห้าในรูปแบบเดินจงกรมสั่นสะเทือนแล้วรู้สึกครั้งละ 15-20 นาทีวันละ 2-3 ครั้งรวมวันละ 40-60 นาทีในชีวิตประจำวันดูการเคลื่อนไหวร่างกายแล้วรู้สึกแต่ยังรู้สึกตัวได้น้อยสมาธิมีเพียงพอหรือยังครับอย่าให้จิตมันระเหยออกไปสมาธิมีแต่มันยังไม่ถูกไม่ใช่ตัวสัมมาสมาธิจริงสมาธิเนี่ยจิตต้องตั้งมั่นนะไม่ใช่สงบนะอย่างถ้าใจเราไปอยู่อย่างเงี้ยแล้วว่างๆสงบอย่างนั้นเป็นสมาธิเหมือนกันเป็นสมาธิออกนอกเป็นมิจฉาสมาธิใจต้องอยู่กับตัวเองเพราะฉะนั้นเราพยายามฝึกนะจิตเราหนีไปเรารู้จิตไหลไปอยู่กับลมเรารู้จิตหนีไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ตัวนี้บ่อยๆหายใจไปแล้วก็รู้จิตไปต่อไปจิตจะเข้าฐานจริงๆเราจะได้สมาธิที่ดีขึ้นมาพอเรามีสมาธิที่ดีนะไม่ยากแล้วที่เราจะเห็นสภาวะตรงเนี้ยมันไม่ถูกนะรู้สึกไหมมันคล้ายๆเราทำตัวอย่างเงี้ยคล้ายๆเรายืดขึ้นไปนิดหนึ่งนะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะไม่ยกจิตให้สูงเกินไปลองคิดถึงหัวแม่เท้าสิข้างไหนก็ได้เอาหยุดรู้สึกไหมจิตตรงนี้กับตะกี้ไม่เหมือนกันตะกี้มันลอยอยู่นะลอยๆงั้นไม่ดีนะอย่าทำไม่ถูกที่ต้องอยู่กับตัวเองเนี่ยมันเริ่มลอยขึ้นไปแล้วเพราะว่ามันเคยชินนะที่หลวงพ่อบอกให้ดูหัวแม่เท้านะคือสุดเปียงเลยนะมึงจะขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างเลยนะแล้วเราแก้มันเรื่องของสมาธิเป็นเรื่องของการแก้อาการนะ
เรื่องของวิปัสสนาเป็นเรื่องการเห็นอาการต่างๆดังนั้นสมาธิเนี่ยมันยังมีการกระทำอยู่วิปัสสนานั้นเห็นเอาสมาธิทำเอามีกิจกรรมที่ต้องทำเนี่ยกำหนดจิตไปอยู่ที่ท้องน้อยสิรู้สึกอย่างจิตมันลงมาแล้วรู้สึกไหมนะอันนี้คอยดูตัวนี้นะอย่าให้มันลอยขึ้นไปกลางอากาศนะให้จิตใจมันอยู่กับตัวเองนี่เบอร์ 6เบอร์ 6ภาวนาในรูปแบบโดยการเดินจงกรมและนั่งดูลมหายใจพื้นจิตเป็นคนฟุ้งซ่านมากทุกครั้งที่คิดจะมีกิเลสเกิดขึ้นตามมาทันทีเห็นตัวมานะอัตตาบ่อยไม่เป็นกลางกับสภาวะจุดอ่อนคือสมาธิไม่พอทำงานที่ใช้ความคิดและต้องติดต่อกับผู้คนเยอะทำให้แรงหมดทุกวันขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะค่ะเวลาเรายุ่งกับคนเยอะๆนะเราจะทำสมาธิให้จิตสงบเนี่ยยากนะงั้นไม่ต้องดูจิตหรอกส่วนตอนเราชุลมุนวุ่นวายอยู่กับคนข้างนอกนะดูกายเข้าไปเลยสังเกตไหมกายไม่เคยฟุ้งซ่านกายไม่เคยหนีไปไหนแต่ดูจิตไม่ได้จิตหนีไปหมดแล้วนะดูจิตไม่ได้ดูกายเมื่อก่อนหลวงพ่อก็ทำอย่างนั้นแหละหลวงพ่อทำงานอยู่ในทำเนียบรัฐบาลงานยุ่งวุ่นวายทั้งวันเลยงานเครียดด้วยหลวงพ่อก็ใช้วิธีเบรกตัวเองเป็นช่วงๆเวลาเบรกตัวเองนะทำงานนะหัวหมุนติ้วหลวงพ่อไม่มานั่งดูจิตหรอกนะมันดูไม่ไหวหรอกหลวงพ่อดูกายเราก็จะไปห้องน้ำทำเป็นเดินไปห้องน้ำนะขยับเนี่ยนั่งเก้าอี้อาร์มแชร์เงี้ยก็ขยับมือก่อนที่จะลุกใช่ไหมขยับไหมขยับมือก่อนนะเนี่ยเห็นร่างกายมันขยับลุกขึ้นยืนเห็นร่างกายมันเดินเห็นนะไม่จ้องมันไม่เพ่งมันนะเห็นเราผู้ชายเนี่ยก็ไปยืนฉี่เห็นไหมฉี่เสร็จแล้วเดินกลับมาเนี่ยตรงเนี้ยจิตใจมันเริ่มกลับมาดูจิตได้แล้วเพราะงั้นเวลาเราดูจิตไม่ได้อย่าไปหักหานมันอย่าไปพยายามดูมันรู้สึกที่กายก่อนพอจิตมีกำลังแล้วมันจะเข้าไปดูจิตทีหลังนะมันจะง่ายขึ้นถ้ากำลังวุ่นวายอย่างนี้นะไปดูจิตไปดูที่ไหนมันคิดอุตรุดไปแล้วร่างกายไม่คิดรู้สึกไหมร่างกายมันนิ่งๆอยู่อย่างเงี้ยดูง่ายไม่หนีไปไหนเพราะงั้นเวลาฟุ้งซ่านจริงๆดูกายไว้เลยเบอร์ 7เบอร์ 7ในรูปแบบสวดมนต์เช้าเย็นเดินจงกรมนั่งสมาธิวันละ2 ชั่วโมงภาวนาดูลมหายใจใช้พุทโธเวลาสวดมนต์และเดินมีสมาธิดีเห็นตัวผู้รู้จิตหลงก็รู้ในชีวิตประจำวันดูกายดูใจยังมีความโกรธพอรู้ตัวก็วางลงได้ขอคำสอนเพื่อการปฏิบัติที่ถูกต้องค่ะก็ปฏิบัติไปเถอะนะมันก็ถูกมากขึ้นแหละพอจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวนะก็ค่อยแยกขันธ์ไปกายเวทนาจิตมันแยกกันอยู่นะก็เห็นแต่ละตัวมันค่อยๆทำงานไปถ้ากิเลสอะไรแทรกเข้ามาเช่นความฟุ้งซ่านแทรกเข้ามารู้ทันมันนะหรือมานะอัตตาแทรกเข้ามานะกูเก่งอะไรเงี้ยนะกูถูกนะเคยเห็นไหมกูเก่งกูถูกนะไปดูนะตัวเนี้ยตัวร้ายเลยนะให้รู้ทันมันนะมันก็จะดับกิเลสมันสู้สติไม่ได้หรอกฝึกเรื่อยๆนะแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแหละอดทนค่อยๆดูไปนะมีกิเลสอะไรก็รู้ทันมันไปเบอร์ 8ทำในรูปแบบทุกวันโดยการเดินจงกรมนั่งสมาธิพยายามเจริญสติในชีวิตประจำวันทำได้มากบ้างน้อยบ้างและยังไม่คล่องในการสลับระหว่างการทำสมถะกับการเดินวิปัสสนาปัญหาคือมักทำผิดแล้วไม่รู้หรือรู้ช้าทำให้เสียเวลานานขอหลวงพ่อเมตตาสั่งสอนครับเราเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดนะเราไม่ได้พยายามทำสิ่งที่ถูกให้เกิดขึ้นหรอกเพราะมันทำไม่ได้
มันเป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นจิตเราไปทำอะไรที่ผิดพลาดอะไรเนี่ยนะรู้ทันมันไปเรื่อยๆผิดเป็นครูเรานะแล้วเราก็จะถูกมากขึ้นมากขึ้นที่ฝึกอยู่ก็ใช้ได้นะค่อยๆเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดไปเรื่อยๆใช้ผิดเป็นครูนั่นแหละถูกแล้วสังเกตไหมว่ามันมีตัวที่นิ่งๆอยู่ตัวหนึ่งนะในเนี้ยมันมีตัวนิ่งอยู่ตัวหนึ่งอย่าไปสงวนรักษามันไว้ตัวรู้เองก็เกิดดับตัวรู้ไม่เที่ยงหรอกอย่างตรงเนี้ยตัวรู้ดับเป็นตัวคิดแล้วรู้สึกไหมรู้เนี้ยให้ใจมันเป็นธรรมชาตินะไม่ตึงเกินไปตึงนิ่งๆอย่างเงี้ยไม่ดีหรอกเหนื่อยอย่างเนี้ยใจมันอย่างเงี้ยมันยังไม่ธรรมดามันจะเหลือตัวนิ่งอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยใจหนีไปคิดแล้วทราบไหมเพราะงั้นจับหลักให้แม่นเลยนะทำกรรมฐานไปใจหนีไปเรารู้แค่นี้พอนะแล้วสมาธิที่ถูกต้องจะเกิดเองของเบอร์ 8นะพื้นจิตนะมันมีปัญญาเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องปัญญาหรอกขอให้สมาธิมันถูกเท่านั้นแหละจิตมันพร้อมจะเดินปัญญาอยู่แล้วนี้จะให้สมาธิถูกเนี่ยทำกรรมฐานของเราไปนี่แหละถ้าจิตหนีไปคิดรู้ทันไม่ห้ามหนีเรารู้เรื่อยๆนะจิตจะมีสมาธิที่ถูกขึ้นมาแล้วต่อไปเนี่ยมันจะเดินปัญญาได้คล่องตัวนี่อย่างนี้ถูกนะรู้สึกไหมสมาธิตรงนี้มันจะไม่เหมือนอย่างตะกี้หรอกตะกี้มันลอยอยู่กลางอากาศนะไม่ถูกหรอกอย่างนั้นคอยรู้ทันจิตที่หลงทำกรรมฐานไปแล้วรู้ทันจิตที่หลงเนี่ยมันกลับมาแล้วรู้สึกไหมสมาธิอย่างนี้ถึงจะถูกนะตัวนี้รู้สึกไหมมันเบามันนุ่มนวลมันสบายมันไม่เครียดหรือมันไม่ค้างสมาธิที่เบอร์ 8ทำมันเป็นสมาธิที่ไปค้างอยู่กลางอากาศค้างนิ่งๆอย่างนั้นรู้ทันจิตที่หลงไปนะบ่อยๆเดี๋ยวพอจิตตั้งมั่นนะมันจะเห็นนะเดี๋ยวสภาวะนี้ก็เกิดแล้วก็ดับสภาวะนี้เกิดแล้วก็ดับใจเป็นแค่คนรู้คนเห็นเท่านั้นเองนี่อย่างนี้ถูกนะเก่งนะแก้ได้เร็ววันนี้เท่านี้นะ